ว่ากันในเรื่องของโดรนนะครับประเทศจีนไม่ได้แค่ผลิตโดรนราคาถูกส่งออกทั่วโลกเท่านั้นแต่เขากำลังใช้งานโดรนจริงในชีวิตประจำวันครับโดยเฉพาะกับภารกิจที่เคยยากลำบากอย่างการขนส่งของกลางหุบเขาบนเกาะหรือแม้แต่ใจกลางเมืองโดรนส่งของบินฝ่าลมฝ่าฝนขนยาอาหารหรือแม้แต่ของสดให้ถึงมือผู้รับได้ภายในไม่กี่นาทีนี่ไม่ใช่นิยายไซไฟแต่มันคือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นแล้วครับกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนวิธีขนส่งไปตลอดกาลด้วยโดรนส่งของในจีนครับโดรนส่งของหรือ delivery drone คืออากาศยานไร้คนขับที่ออกแบบมาเพื่อการขนส่งของแทนมนุษย์ที่ใช้ยานพาหนะเช่นรถกระบะหรือรถมอเตอร์ไซค์ครับโดรนนั้นไม่ได้ถูกใช้งานในสงครามหรือถ่ายวิดีโอสวยๆเท่านั้นแต่ถูกพัฒนาให้สามารถบินไปส่งของได้เองและอย่างแม่นยำด้วยโดยการใช้ GPS AI และระบบควบคุมจากระยะไกลในประเทศจีนมีหลายบริษัทที่พัฒนาและใช้โดรนขนส่งในเชิงพาณิชย์แต่2เจ้าใหญ่ที่ขับเคลื่อนในวงการนี้คือ JD.com บริษัท e-commerce อันดับ 2 ของจีนและ Meituan แอปส่งอาหารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ JD.com เริ่มใช้โดรนในเขตชนบทที่เข้าถึงยากโดยเฉพาะในมณฑลที่ภูเขาสูงมีหุบเหวหรือเกาะกลางแม่น้ำเช่นมณฑลเสฉวนยู่หนานกุ้ยโจวและเจียงซูจากภาพที่น่าทึ่งคือโดรนของ JD จะบินออกจากศูนย์กระจายสินค้าบนเขาข้ามแม่น้ำและป่าบินตรงสู่จุดลงจอดที่ชาวบ้านตั้งหมุดรออยู่โดยใช้เวลาไม่เกิน 20-30 นาทีซึ่งในอดีตการขนส่งพัสดุแบบนี้ใช้เวลาเกือบครึ่งวันครับสิ่งที่โดรนขนส่งได้ไม่ใช่แค่พัสดุธรรมดาแต่รวมถึงเวชภัณฑ์ยารักษาโรคหน้ากากอนามัยหรือแม้กระทั่งวัคซีนครับขณะที่ในเมืองเมถวนพัฒนาโดรนส่งอาหารซึ่งถูกใช้งานจริงในเมืองเซินเจิ้นเมืองไฮเทคของจีนวิธีใช้งานก็เหมือนสั่งอาหารปกติผ่านแอปทั่วไปแต่เมื่อถึงเวลาจัดส่งอาหารจะถูกนำใส่ในกล่องพิเศษติดไว้ใต้โดรนแล้วก็บินออกจากศูนย์กลางไปยังสถานีรับของโดยที่ผู้รับอาหารปลายทางสามารถเดินไปหยิบอาหารได้ภายใน 2-3 นาทีเบื้องหลังภาพที่ดูเหมือนล้ำอนาคตความจริงคือโดรนส่งของช่วยแก้ปัญหาสำคัญได้หลายด้านเช่นด้านความเร็วที่ลดเวลาส่งของจากหลายชั่วโมงเหลือเพียง 10-15 นาทีเหมาะกับของที่ต้องการด่วนเช่นยาฉุกเฉินหรืออาหารร้อนๆและยังมีต้นทุนต่ำไม่ต้องใช้คนขับรถน้ำมันหรือค่าแรงระยะไกลโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลซึ่งจะมีค่าขนส่งที่แพงมากแถมยังลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนแน่นอนว่าโดรนที่ใช้พลังงานไฟฟ้าปล่อยมลพิษควันเสียน้อยกว่ารถบรรทุกแน่นอนครับสามารถเข้าถึงพื้นที่ด้อยโอกาสโดยสามารถบินผ่านภูเขาป่าหรือแม่น้ำเข้าถึงชุมชนที่ไม่มีถนนหรือไม่มีรถส่งของเข้าไปถึงซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการพื้นฐานอีกด้วยแน่นอนครับว่าเทคโนโลยีนี้ยังต้องมีข้อจำกัดที่ต้องแก้ไขเช่นมีระยะในการบินที่สั้นโดยปกติโดรนส่งของทั่วไปสามารถบินได้ไม่เกิน 20-30 กิโลเมตรหากไกลกว่านั้นจะต้องมีศูนย์กระจายสินค้ารองรับเพิ่มการบรรทุกหนักทำได้จำกัดส่วนใหญ่บรรทุกได้ไม่เกิน 5-10 กิโลกรัมหมายความว่าใช้ส่งของเล็กๆหรือเบาเท่านั้นครับยังมีข้อจำกัดเกี่ยวกับข้อกฎหมายและความปลอดภัยโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆการบินโดรนต้องมีการควบคุมที่เข้มงวดเพื่อไม่ให้ชนตึกเสาไฟหรือรบกวนพื้นที่การบินของเครื่องบินโดยสารและเป็นอันตรายต่อผู้คนครับและสุดท้ายความกังวลด้านความเป็นส่วนตัวที่หลายคนยังไม่สบายใจที่มีโดรนบินอยู่เหนือบ้านของพวกเขาพร้อมกล้องวิดีโอติดตัวครับจีนก็มีแผนที่จะขยายระบบโดรนส่งในเชิงพาณิชย์ว่าภายในไม่กี่ปีจะมีเมืองที่ใช้โดรนขนส่งมากกว่า50เมืองและเทคโนโลยีใหม่อย่าง AI 5G และระบบ Smart Logistics จะถูกนำมาเสริมให้โดรนสามารถวางแผนเส้นทางเองหลบหลีกสิ่งกีดขวางแบบ Real Time และเรียนรู้จากพฤติกรรมของผู้ใช้แม้แต่ประเทศอย่างสิงคโปร์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ญี่ปุ่นหรือสหรัฐอเมริกาก็กำลังศึกษาระบบของจีนอย่างใกล้ชิดเพื่อพัฒนาโมเดลของตัวเองในอนาคตอันใกล้นี้โดรนส่งของไม่ได้เป็นแค่เทคโนโลยีแฟนซีแต่มันกำลังกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของโลกยุคที่ทุกอย่างต้องเร็วทันใจและเข้าถึงได้และมันสามารถเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการขนส่งไปอย่างสิ้นเชิงครับผมไทม์จาก EduGroup Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในเอพิโซดต่อไปสวัสดีครับ